สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแกะพัสดุกันนะคะแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นคลิปอันบ็อกซิ่งคลิปแรกของช่องเราเลยนะคะคืออันนี้ก็แบบมีพัสดุมา2 อย่างนะแต่เราจำไม่ได้แล้วว่าสั่งอะไรไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาอันบ็อกซิ่งกันคืออันนี้มี2 อย่างนะคะแต่ว่าเราว่าน่าจะเอามาปฏิปต่อกับวันอื่นด้วยเนาะเพราะว่ายังไงก็น่าจะแบบคลิปนึงน่าจะสั้นไปเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะมาแกะกันนี่นะคะฟังคลิปแกะไปด้วยชมกันว่ามันคืออะไรกันเราอันนี้ถ้าจะมาผิดน่าจะเป็นซองใส่การ์ดนะคะของสยามบอร์ดเกมเราสั่งมา2 ไซส์ใช่มันจะมีไซส์อันไหนวะอันนี้น่าจะเป็นไซส์พอดีการ์ดนะคะไซส์พอดีการ์ดอันนี้จะเป็นใหญ่กว่าการ์ดนิดนึงนะคะวัดใช่ไหม90 ไมครอนเท่ากันนะคะความหนาต่อไปอันนี้นะคะก็จะเป็นกล่องเลยอันนี้ถ้าจะไม่ผิดก็จะเป็นคือเราสั่งอัลบั้มMy First and Last น้องดีมไปเป็นแบบพร้อมส่งแต่ว่ามันจะเป็นอัลบั้มที่แบบที่แกะแล้วอะทุกคนคือแต่ว่าเป็นแกะแล้วแบบเป็นได้อัลบั้มกับการ์ดน้องที่ซองด้วยเป็นแบบได้พร้อมกันนี่น่าจะเป็นของแถมนะคะอะไรอะขอเปิดดูก่อนของแถมเหรออุ๊ยน่ารักทุกคนน่ารักมากดูโอ้คนน่ารักอะสีสวยมากน่ารักมากเลยของแถมน่ารักมากเลยค่ะเราจะมาดูเลยตัวอัลบั้มกันคือช่วงนี้ออมก็สอบแล้วนะคะก็แบบอันนี้ก็น่าจะถ่ายไว้แล้วก็แบบอาจจะมาตัดอีกทีน่าจะเป็นตอนแบบสอบเสร็จเลยก็อาจจะนานนิดนึงนะคะจะได้ลงอันนี้ก็จะเป็นอัลบั้มMy First and Last ใช่ปะ The First First อัลบั้มของน้องดินนะคะว้าวนี่จะได้เป็นการ์ดน้องจีซองนะคะเพราะว่าเราสั่งเป็นแบบเป็นของน้องจีซองมาเลยอ่ะก็คือพอเขาคือเปิดได้น้องจีซองแล้วก็เลยซื้อของจีซองมานะคะคือว่าใบน้องน่ารักมากชอบอันนี้ของได้มาเลยนะคะที่แบบถือว่าดีเลยนะสำหรับออมว่าออมยังไม่เคยมีอัลบั้มอันนี้เลยจะลองเปิดดูกันน่ารักเนาะเฮ้ยคนเดี๋ยวเราขอลองเอาที่ซองมาใส่ในนี่ของเราก่อนลองเอาที่ซองมาใส่ในนี้สิมันอันนี้น่าจะเป็นไซส์พอดีการ์ดนะคนใส่อะไรอันนี้พอดีการ์ดใช่ไหมว้าวน่ารักถูกแล้วอันนี้พอดีการ์ดเลยคือช่วงนี้เราแบบยังมีการ์ดน้องไม่ค่อยเยอะกันนะคะเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มเก็บการ์ดเราก็ยังไม่มีแฟ้มใส่การ์ดเหมือนกันเราว่าเราจะหาซื้ออยู่นะแต่ก็รอหาอันที่แบบที่ชอบจริงๆอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นไซส์ที่ใหญ่กว่าการ์ดนิดนึงนะคะมันก็จะต่างกันนิดนึงนะคะน่ารักมากโอเคค่ะผมจะใส่เป็นแบบขนาดพอดีไปนะกลัวหลุดหายโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดดูอัลบั้มกันดีกว่าข้างในเป็นยังไงบ้างอุ้ยที่ซองเราจะเปิดให้ดูจากหลังไปนะเฮ้ยเจโร่เฮ้ยเจโร่เจโร่คือจริงๆก็แบบอยากได้เจโน่อยากได้เจโน่ใบอันนี้มากเลยของบัมเนี่ยคือแบบเจโน่น่ารักมากแล้วก็ตามหาอยู่นะทุกคนมาตีดูมาดิอู้ให้ชันน่ารักมากเลยออกมาอุ้ยที่ซองอัลบั้มอันนี้แบบมันน่ารักมากเจโน่น่ารักมากทุกคนดูสิได้ค่ะโอเค
อมซื้อมาเพราะแบบเห็นเขารีวิวว่าหัวอันนี้มันสามารถเอาไปใส่กับแบบว่าของชิต้าลีได้อะไรเงี้ยคือเอาไปใส่ในหัวได้เห็นว่าแบบอยากได้อะไรอย่างงี้อุ้ยแต่ตัวมันน่ารักมากทุกคนเลยอุ้ยน้องทุกคนน่ารักมากมันเป็นตุยน่ารักอ่ะเดี๋ยวเราคือตอนนี้เอาแบบพึ่งพีชิต้าลีไปนะใส่ไหมเนี่ยพึ่งพีไปเองแล้วก็แบบไม่รู้ว่ามันของถึงหรือยังเนาะก็ต้องรอนะคะถ้าสมมติมาแล้วเมื่อไหร่จะลองมาใส่กันอันนี้เป็นแบบสตรอเบอรี่อันนี้เป็นแบบหัวปลาแกมันน่ารักมากโอ้ยเจ๊บ้าคือแบบมันไม่แพงเลยทุกคนมันตัวไม่ถึง100มันจำไม่ได้อะหรือว่าเราประมาณเราจะไม่เกิน200ทุกคนตัวหนึ่งคือแบบถูกมากน่ารักมากทุกคนคือจะบอกว่ามันแบบได้ยินคือแบบงงคือจะบอกว่าเกือบงงจริงๆเรื่องนี้คืออันนี้ก็เลยแบบว่าไม่ได้แกะกล่องให้ดูเพราะว่าคืองงงงจริงซื้อมาอันนี้คือแบบพีมานานแล้วคือแบบพีจำลืมจำไม่ได้เราได้มาจากร้านนี้นะคะแล้วคืออันนี้คือแบบเราจะไม่ได้เลยว่าเราใช้ชื่อใครสั่งไปคือแบบทีนี้ก็เลยคือตอนนั้นก็แบบใช้ชื่อแม่สั่งไปเว้ยแล้วแบบทีนี้ก็นึกว่าพอของมาส่งใช่ไหมก็นึกว่าเป็นของแม่คือเพราะว่าแบบ2-3 วันนี้แม่ก็คือเพิ่งสั่งของไปแล้วเราก็แบบแม่ก็ดีใจนะว่าของมาส่งอะไรเงี้ยแม่ก็แบบแกะกล่องแล้วทีนี้ออกมาไม่ใช่ของแม่มันเป็นอัลบั้มคือแบบมันแม่ว่าทุกคนโอ้ my god อันนี้คือออกมาแล้วเอาสั่งไปเป็นมันเป็นกล่องสุ่มค่ะทุกคนรู้สึกว่าจะได้เงินนะโอ้ my god คือแบบคือกล่องคือจะได้อัลบั้มทุกกล่องค่ะเฮ้ยทุกคนโอ้คนดูก็แบบเขาจะตื่นเต้นอะได้อัลบั้มด้วยคือเอาจำได้ว่าสั่งไปแล้วแบบอัลบั้มคือแบบกล่องสุ่มคือ500ทุกคนแล้วตอนแรกผมก็คิดว่าจะซื้ออันนี้ไปแล้วซื้อบั้มเนี้ยทุกคนคือตอนแรกคิดว่าจะซื้อบั้มเนี้ยซึ่งแบบไปเจอมาในราคา600 กว่าบาทแบบเฮ้ยฉันว่าคุ้มดีนะแบบไม่ซื้ออะดีแบบดีที่แบบไม่ได้ตัดสินใจซื้อไปอินจูนกับพี่เทอิวนะคะว้าวสามารถได้คือมันแบ่งได้ใช่ไหมเดี๋ยวแบบเอาไปแบบใส่ก่อนเดี๋ยวไปทุกคนน้องๆที่เพิ่งได้มาวันนี้ก็คือเอามาตั้งอย่างนี้เลยแบบล้มหมดแล้วอะล้มนอนไปลูกไปเดี๋ยวทุกคนตื่นเต้นมากโอ้ยคืออยากได้บ้านนี้มากเลยนะเอาจริงก็แบบไม่กล้าใช้เนี่ยคัตเตอร์มันอย่างนี้ได้ป่ะดิใช่ไหมทำยังไงวะมันสียังไงอ่ะเสียวเดี๋ยวสียังไงวะได้แล้วทุกคนอันนี้เป็นบัตรเอ็มพาร์ตี้ใหญ่มากเลยใหญ่มากอยู่นะแกแบบเฮ้ยหนาคือหนาอันนี้น่าจะเป็นรอบรีสต็อกมาใช่ไหม
นะคะแล้วใกล้สอบเสร็จแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยววันสุดท้ายแหละวันอังคารนี้แล้วพอสอบเสร็จเราจะรีบมาตัดคลิปแล้วก็แบบลงคลิปไว้เลยนะอันนี้ถ้าเราจำได้ก็คือเราสั่งไอ้นี่ไปเรียกว่าอะไรนะเป็นเฟรมการ์ดกลมมันเป็นที่ใส่การ์ดกลมที่เราบอกไปว่ามันกำลังจะมาแต่คือเราสั่งมาแบบว้าวก็แถมอันนี้มาด้วยโปสการ์ดเราอันนี้แบบเขาขายแบบเป็นแยกชิ้นนะคะทุกคนของไซโอใช่ไหมใช่มันทุกคนคือน้องห้อยไม่ได้เหรอตอนแรกก็นึกว่าแบบไม่สามารถเอาไปห้อยได้อะกะว่าจะเอาไปแบบห้อยกระเป๋า เก๋ๆไปโรงเรียนแต่ก็ไม่ได้โอ้ยหรือว่ามีพวงกุญแจให้อะเดี๋ยวเราจะลองเอามาใส่กับการ์ดกลมที่เราได้มาและไม่นานเลยนี่ทุกคนเราเอามาใส่การ์ดเอาที่ซองใส่อันนี้คุโรมิปะเอาใส่มันทุนน่ารักนะเดี๋ยวอ๋อมันต้องอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวไม่งั้นมันจะตกง่ายอ่ะอ๋อมันต้องอย่างนี้ก่อนดีกว่าทุกคนอะไรวะใส่ไงวะเดี๋ยวยังไงนะมันต้องใส่ข้างหลังนี้ไปก่อนแล้วก็เอาหัวขึ้นมาไม่แกะไปเดี๋ยวมันฉันกลัวขาดจังเลยไม่ได้อะทุกคนไม่ได้อะยังไงวะไม่ได้มันได้แค่เนี้ยทุกคนสรุปก็คือมันไม่ได้จริงๆเลยเดี๋ยวนะไหนลองใส่นี่สิใส่ยังไงอะทุกคนใส่ยังไงวะคนเสียใจคือน้องอันนี้คือใหญ่ไปโอ้ยได้แล้วทุกคนได้แล้วนี่เฮ้ยได้แล้วเก๋นี่โอ้โตไหนต้องใส่กี่ซองสิทำไมกี่ซองจะไม่ได้แต่โอ้ได้แล้วนี่ไงทุกคนได้แล้วโอเคเลยน่ารักเนาะดูดิน่ารักอ่ะเฮ้ยน่ารักจริงคุณน่ารักมีของแถมให้ด้วยโอเคค่ะทุกคนก็งั้นจบคลิปนี้เลยแล้วกันเนาะนี่ก็จะเป็นพัสดุสุดท้ายของคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามกันมากเลยนะคะก็ยังไม่มีคนติดตามแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะก็นี่อาจจะเป็นแบบอัลบ็อกซิ่งอีพีแรกของเราเลยก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็สามารถติชมกันเข้ามาได้นะคะก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะคะตอนนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย